ำอะไรตอบโจทย์สาวรับไซส์จากร้านแฮปปี้พาร์ทชั้น1ห้อง1046ชุดว่ายน้ำสวยๆจะเป็นแบบนี้ชุดนี้ก็สวยซ่าๆแต่ก็ดูแลกาแฟวันนี้ไปไหนมาล่ะเนี่ยไปหนึ่งราวSige, Miss Claire. O, last na lang. Rồi đi ha. พี่อยู่ตรงไหนแล้วพี่สังเกตปลายสังเกตปลายเ
จ๊ของผมแล้วกันกล่อง Music Cafe Coffee and More และที่ผมอยากฟังขอมาได้ที่2656368ครับนี่ผมอยู่หน้าโรงเรียนนะครับแล้วก็ว่ามันเยอะจังเนี่ยยืนหน้าร้านเลยOh, we have a problem.ครบแล้วนี่But this one is it the same? พี่กองไม่ใช่หรอนับดอกพี่หาวะอยู่อ่ะนับดอกที่มัน
อบอุ่นยึดเอาไว้จริงๆแต่พอตรวจสอบภายในเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลสุดท้ายนะคะแต่ใบที่หนึ่งนี่นะ มาเล่นอย่างลูซี่มาสบะและยังมีของทานอย่างข้าวหมกไก่ตามสั่งเลยด้วยนะมีเลือกถึง2ร้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นร้านแดกตามสั่งและอาหารตามสั่งสูตรโบราณสั่งกันได้ตามใจที่คุณต้องการเลยและวันนี้จะมา